ป่วยเอาแต่คิดว่าจะปล่อยให้แม่ตายแต่พี่ไม่ได้อยู่เฝ้าแม่ตลอดนี่คืนก่อนที่แม่ช็อกนั่นไม่ใช่คืนแรกรู้ไหมแม่ช็อกมาเป็นสิบครั้งแล้วแต่ละครั้งที่หมอช่วยแม่กลับมาพี่รู้ไหมมันทรมานแค่ไหนอ่ะพี่ดูตัวแม่ตอนนี้สิมีแต่รอยเข็มรอยฉีดยาเต็มตัวไปหมดอ่ะพอเถอะลูกอย่าทะเลาะกันอีกเลยนะก็นี่ไงนี่ไงแม่กำลังสู้อยู่แม่ยังไม่ยอมพาฉันหน่อยแม่เขาไม่ได้สู้แม่เขาทำมาขับพี่อยู่แม่เขาอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจแซมไม่คิดเลยนะว่าคำพูดแบบนี้มันจะหลุดออกมาจากปากของแกลูกที่แม่รักมากที่สุดพี่พ่อถามเขาว่ามาพ่อรักแม่แกไม่ได้รักแม่ไม่มีลูกคนไหนที่จะฆ่าแม่ตัวเองตายได้หรอกนะพี่ไม่ไปเสร็จว่าพ่ออย่างนี้นะคนที่ปัดจานข้าวใส่แม่อย่างพี่ไม่มีเสร็จมาว่าไม่มีเสร็จแม่ครับถ้าผมต้องเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยผมคงทำใจปล่อยให้แม่ตายไม่ได้หรอกครับไม่มีใครรู้หรอกลูกว่าควรจะทำยังไงเพราะลูกทุกคนเนี่ยก็ต้องรักพ่อแม่ของตัวเองด้วยกันทั้งนั้นบางทีการยื้อเอาไว้มันก็อาจจะเกิดปฏิหาริย์ขึ้นก็ได้แต่ถ้ายื้อแล้วมันกลับทำให้ยิ่งแย่ลงการยอมรับความจริงแล้วก็ปล่อยมันไปมันก็อาจจะทำให้ดีกว่านะลูกเซช่วยห้ามลูกป้าทีป้าไม่อยากให้เขาทะเลาะกันอีกเลยนะลูกตอบเลยสิพี่อยากตอบพวกนี้ก็ตอบเลยตอบเลยสิตอบเลยสินี่เราสองคนอย่าทะเลาะกันเลยเนี่ยถ้าแม่เขารู้เข้าเนี่ยคิดบ้างไหมเขาจะเสียใจแค่ไหนฉันไม่ตอบกันหรอกฉันทำผิดฉันผิดเองที่ฉันไม่ได้อยู่กับแม่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่รักแม่แกเป็นคนที่ดูแลแม่ตลอดเวลาแต่แกก็ไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสินว่าฉันไม่ได้รักเขาทำไมจะไม่มีสิทธิ์พี่เคยทำอะไรให้แม่บ้างพี่ไม่เคยพาแม่ไปซื้อของไม่เคยพาแม่ไปหาหมอพี่ไม่เคยปลอบใจแม่เวลาแม่เสียใจด้วยซ้ำใช่ฉันผิดแต่แกใช้โอกาสฉันจนใช้ช่วงเวลาฉันเสียไปไม่ได้เลยหรือไงมันสายไปแล้วแบบไม่ซ้ำแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทาง